ซีตายแล้วค่ะตายแล้วค่ะโอ้แอดมินสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนไม่ไหวจริงๆกับพายุเข้ามาถึงอุบลราชธานีตรงนี้เลยค่ะแล้วเข้ามาจนนีทาวเวอร์ด้วยนี่ดูเลยค่ะรอแมมซีหน่อยสิพังหมดแล้วอะค่ะแอดมินทำไงดีอะค่ะเนี่ยอันนี้ก็ขาดด้วยอันนี้ค่ะเนี่ยขาดหมดเลยหนูขาดตูดขาดหมดเลยโอ้ยนี่มาดีค่ะท่านผู้ชมคะมาดีค่ะ MC Noisy ได้ยินข่าวมาแล้วก็ตามเพจสุนีนะเนาะแอดมินก็โพสใช่ไหมล่ะว่าเนี่ยก็มีไอเทมรับหน้าฝนใช่ไหมคะแอดมินก็จะได้ตกเทรนสิคะพายุมาขนาดนี้ฝนมาขนาดนี้นะคะเราก็ต้องหาแบบว่าไอเทมหน้าฝนสิคะช่วยเหลือเราดินึงดูสิคะลมก็หักเสื้อก็ขาดดูดิคะรองเท้าก็ไม่มีเนี่ยต้องใช้อย่างนี้กันได้ยินว่ามีหลายร้านเดี๋ยวเราพาแบบว่าท่านผู้ชมที่ยังไม่มีไอเทมหน้าฝนนะคะมาดูของช่วงฝนตกอย่างนี้พายุแบบนี้เราต้องเตรียมตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้เลยมาค่ะนี่เลยค่ะร้านแรกของเราค่ะอันนี้คนจะทิ้งเลยนะคะอันนี้ค่ะนะคะทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าเรามีของขอโทษค่ะเกือบโดนน้องโทษนะคะอันนี้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเรามีร้านอันนี้เป็นร้านของซูนีทาวเวอร์ของเราเองนะคะนี่เป็นของแท้จากสินค้าโมชิจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะหน้าฝนแบบนี้พายุมาแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมีของที่จะช่วยป้องกันฝนใช่ไหมคะซาลาเชียวค่ะนะคะอันดับแรกเลยค่ะร่มของโมชิค่ะและร่มของเอซินิซีค่ะท่านผู้ชมอยากได้ร่มไหนคะท่านผู้ชมตัดสินใจสิคะแอดมินนี่ของเขาดูดีใช่ไหมคะอันนี้ของเอซินิซีค่ะโดนพายุเข้าไปค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเพราะฉะนั้นทิ้งค่ะไม่เอาค่ะเราเอาของร่มโมชิค่ะนี่ราคาร่มก็เห็นนะคะน่าจะอยู่ที่100 กว่าบาทเนาะอันนี้เขาไม่ได้ติดราคาไว้น่าจะประมาณ15 บาทนั่นแหละเขาไม่เกินนี้นะคะแล้วก็อันนี้ยาค่ะต้องกินยานะคะช่วงนี้พายุอันมันแปรปรวนแล้วอากาศมันแปรปรวนแล้วก็กินยานะคะใช่ไหมคะมินไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นร่มหรือเปล่าเอาเหรอคะใช่เหรอคะแกะออกดูค่ะไม่ใช่ยานะคะมินว่ามันเป็นนี่ไงแล้วมันนี่อุ้ยเก๋สมแล้วว่าที่เขาเป็นแบบร้านโมชิแบบญี่ปุ่นนะคะนี่แล้วมีราคาด้วยตรงนี้ค่ะเมื่อกี้เราบอก165ใช่ไหมไม่ใช่159 บาทเองอุ้ยน่ารักแล้วเนี่ยซื้อไปเนี่ยไม่ใช่เป็นร่มได้อย่างเดียวนะคะเป็นดัมเบลได้ด้วยค่ะทุกท่านค่ะมันประโยชน์มันได้หลายอย่างพูดเลยนี่159 บาทและมีอันหนึ่งหลายคนสงสัยใช่ไหมคะแอดมินซูมค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม่ใช่รองเท้าธรรมดานะคะเป็นรองเท้ากันน้ำจากร้านโมชิที่ร้านแรกซื้อของซูนีทาวเวอร์ของเราเองค่ะนี่แรกสแตมป์ของเรานี่ซื้อแล้วซื้อเรียบร้อยแล้วราคาอยู่ที่165 บาทนี่ค่ะมันก็จะมีแบบหลายไซส์เนาะอย่างซินี่ก็ตัวเล็กก็จะเป็นไซส์ S มันก็จะมีไซส์ M ไซส์ L เนี่ยค่ะก็ใส่คือตอนนี้ไม่ใช่แค่ว่าใส่กับชีนเราได้อย่างเดียวนะคะคือมันสามารถที่จะใส่ครอบกับรองเท้าเราได้กันรองเท้าเปียกได้ด้วยอันเนี้ยแล้วก็ไปหยาดน้ำเนี่ยจังอย่างเงี้ยไม่เปียกค่ะเท้าไม่เปียกค่ะพูดเลยของดีจากญี่ปุ่นนะคะตรงนี้ก็ใส่ให้ดูเลยเดี๋ยวหลายคนสงสัยแล้วเขาก็อยากได้ใช้ยังไงบางคนก็งงใช้ยังไงนี่แหละก็จะบอกว่าใส่กับเท้าเราได้
แล้วก็ใส่กับรองเท้าของเราได้ด้วยแล้วเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะจ๊ะก็ครอบใส่เข้าไปเลยนี่แหละ165 บาทรองเท้ากันฝนนะจ๊ะมาซื้อได้ยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวนะคะทิ้งไม่ได้หรอกนะมรดกท่านแม่เราทิ้งไม่ได้หรอก เท้าพับได้ เอาละฮะมีอันนี้ด้วยค่ะแอดมินรองเท้าพับได้อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะพับได้นะคะดูพับยังไงอันนี้ไงใช่ไหมคะแอดมินอ๋อนี่ตัวนี้ใช่ไหมคะแกะอันนี้ปึ๊บแล้วก็พับใช่ไหมคะนี่แล้วก็พับเก็บเวลาเราจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวไหนเลยนะครับเก็บได้สบายเลยใช่ไหมเป็นรองเท้าแตะ99 บาทเองเก๋มากเก๋กูดที่สุดเลยเนี่ยกันน้ำได้ เนี่ยรองเท้ากันน้ำรู้ป่ะรองเท้าไม่เปียกตีนเปียก พอได้อยู่เนี่ยใช้ได้นะคะ99 บาทนี่ก็มีหลายไซส์นี่แหละก็มาได้เลยค่ะที่ร้านของเราตรงนี้และที่สำคัญนะร้านแรกซื้อโมชิของSunny Towerของเราเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีสแตมป์อยู่ในSunny Application ใช่ไหมสะสมสแตมป์ทองไว้ก็ถ้าใครมีสแตมป์10 เท่าของราคาสินค้าอย่างเช่นอันนี้นะนี่99 บาท10 เท่าก็คูณ10ไปมีสแตมป์อยู่990 ดวงอย่างนี้บวกเงิน1 บาทก็สามารถได้เป็นเจ้าของตัวนี้ราคา99 บาทเนี่ยในราคาเป็นแค่1 บาทเท่านั้นกับสแตมป์ของคุณที่Sunny Application นะจ๊ะเอาสแตมป์ทองมาละลายกันได้เลยที่ร้านนี่เลยค่ะร้านแรกซื้อโมชิจ้าหรือถ้าใครบอกว่ายังไม่สะใจอยากได้มากกว่านี้อยากได้เยอะกว่านี้นะคะก็จะพาไปอีกที่หนึ่งตามมานะใครสามารถที่จะซ่อมล้มของอีฉันได้นะคะแอดมาค่ะคอมเมนต์มาหาแอดค่ะให้แอดซ่อมให้ฉันหน่อยค่ะฉันก็ไม่อยากซื้อใหม่ มาค่ะตามมาค่ะมันมีอีกที่หนึ่งฉันไปเซอร์เวย์มาที่Sunny Towerเราหอมจังเลยค่ะแอดมินค่ะมันคืออะไรอะคะนี่ค่ะโอ้ยร้านปังชูร้านขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสแสนอร่อยค่ะแวะมาแล้วก็ได้ดมกลิ่นหอมของเขานะคะเนี่ยช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยบังชูนะคะช่วงเดือนกันยา 1-15 กันยายนมีโปรโมชั่นซื้อ2ฟรี2นะจ๊ะเนี่ยซื้อพายมะพร้าว2ชิ้นก็ได้พายน้ำตาล2ชิ้นเห็นไหมนี่นะคะซื้อพายน้ำตาล2ชิ้นเอาพายมะพร้าวไปอีกสิ2ชิ้นเหมือนกันนะคะนี่ชาวโซเชียลหิวไหมหิวมาตรงนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้อะไรคะอันนี้พายไก่ค่ะพายไก่กินฟรีค่ะจัดเจียวค่ะใช่ไหมคะชิมฟรีได้เลยค่ะหิวค่ะเอามาค่ะอ้าวหิวค่ะอ้าวหนีพายุมาแทนก็หิวแทนก็เหนื่อยนะคะก็มาชิมฟรีได้นะคะตรงนี้พายกับใหญ่ดีเราไปหาเอ็มมาผลกันต่อค่ะแอดมินค่ะมาค่ะไหนคะแอดมินผ้ากันฝนเหรอคะตรงไหนคะอ๋อที่ซูเปอร์เหรอคะแอดมินนี่ค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะที่Sunny Towerเรามีจำหน่ายไอเทมกันฝนนะคะนี่เลยเสื้อกันฝนนี่ไงหลายคนถามหาอยู่บางคนแบบจักรยานมาใช่ไหมมอไซค์มาอย่างนี้ไม่สะดวกค่ะที่จะมาเป็นนางสาวกลางจ้องอย่างนี้มาแล้วคุณจะเป็นอย่างนี้ค่ะเรามอเตอร์ไซค์คุณมาแล้วคุณจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะฝืดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะมันไม่ควรจริงๆเราควรจะมีเสื้อกันฝนแบบนี้นะคะเหมาะแล้วบอกให้เลยว่าคุณอย่าคิดว่ามาซื้อของในห้างแล้วมันจะแพงไม่ใช่คุณดูราคาค่ะไม่มีสูง20 บาทค่ะท่านผู้ชมชาวโซเชียลมีไหมคะไปซื้อของในห้าง20 บาทมันไม่มีที่ไหนนอกจากที่Sunny Towerของเรานี้เท่านั้นนะจ๊ะนี่อันนี้อันนึงอันนี้ก็20 บาทอันนี้ก็กันฝนเนาะนี่ก็เป็นแบบหนึ่ง
นี่ก็เยอะแยะเลยถ้าสนใจนี่ก็มาซื้อได้เลยนะคะที่ซูนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะนี่จุดที่2จุดที่3นี่แอดมินร่มราคาพิเศษเห็นไหมนี่เต็มเลยห่วงยางเอามาทำไมก็ห่วงยางดิฉันว่ามันจำเป็นนะดิฉันพูดเลยณตอนนี้เห็นไหมคะเราเนี่ยได้ยินข่าวมาเยอะแยะมากมายตอนนี้คือโอ้ต้องบอกเลยนะคะเห็นใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมมากๆเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าพายุเข้าแบบเยอะมากแล้วตอนนี้มีพายุอะไรคะพายุคากิใช่ไหมคะอร่อยมาก อะไรนะแพนมินคาจิกิพายุคาจิกิเขาบอกว่ามันเข้ามาวันที่3ที่4เนี่ยวันนี้วันที่4ใช่ไหมวันสุดท้ายสาธุขอให้พายุไปเร็วๆนะคะวันสุดท้ายวันที่4นี้แต่ว่าในช่วงนี้ก็เป็นหน้าแบบปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมแอดมินมันก็ต้องยังมีฝนอยู่แล้วก็ต้องหาแบบว่าไอเทมสำหรับหน้าฝนตรงนี้นะคะซึ่งเราเจอแล้วเราเจอของดีแล้วทิ้งสิคะของไม่ดีเอาไว้ทำไมคะเราเจอของดีก็ทิ้งแล้วนะคะเอานี้ก่อนเลยดับแรกนะคะดับแรกก่อนเลยนะคะอันนี้จริงจังนะนี่จริงจังนะคะโซเชียลห่วงยางเราต้องซื้อไว้กับห่วงยางทำไมล่ะคะถ้าน้ำท่วมล่ะคะเนี่ยได้ยินข่าวมาเดี๋ยวมวลน้ำมวลอะไรมาเนี่ยแล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อนห่วงยางเราควรจะต้องมีสมมติว่าถ้าน้ำท่วมเราก็ต้องมีห่วงยางไว้เผื่อไว้แต่ถ้ามันท่วมเยอะค่ะผู้ชมคะเราต้องใช้แพนะคะท่านผู้ชมเราต้องใช้แพในการแบบว่าต่อสู้กับน้ำท่วมต่างๆเนี่ยมันจำเป็นนะคะท่านผู้ชมอันเนี้ยนะอันนี้ฉันสาธิตถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยใครจะไปรู้ใช่ไหมคะอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้เราก็เลยต้องแบบว่ากันไปก่อนเนาะกันไปก่อนละกันนะคะมีห่วงยางเอาไว้นะคะห่วงยางนี่ก็ไม่แพงนะ70 กว่าบาท75 บาทไป75 บาทประมาณนี้นะคะแพรเนี่ยช่วยได้หลายชีวิตนะไม่ใช่แค่คนนะหมูหมากาไก่นะก็ช่วยกันมันก็เกาะห่วงยางกันไปนะคะก็ช่วยได้อันนี้ไม่ใช่ว่าจะมาแบบล้อเลียนผู้ประสบภัยอะไรนะคะไม่ใช่แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องจริงนะพวกห่วงยางพวกอะไรพวกนี้สามารถช่วยได้จริงๆนะคะติดบ้านไว้ก็ดีนี่อันนี้นี่ให้เด็กๆเล็กๆให้หมาน้อยเราก็ได้นะคะเนี่ยช่วยได้เลยจริงจังแล้วมาจริงจังแล้วนะ นี่ค่ะแล้วก็มีจำหน่ายร่มใช่ไหมคะร่มราคาพิเศษอันนี้เนี่ยใครที่แบบชอบเป็นแบบร่มถือใหญ่ๆแบบนี้นอกจากจะเป็นร่มได้แล้วนะคะจะเป็นอาวุธได้อีกด้วยนะคะเจอโจรตีหัวด้วยไป นี่ร่มอะไรเนี่ย95 บาทนี่ไม่แพงนะคะเนี่ยก็มีหลากหลายแอดมินก็มาถ่ายแอดมินถ่ายดูนะคะร่มเยอะแยะหลากหลายสีสันนะคะนี่มีทั้งแบบว่าเป็นทองเป็นเงินด้วยนะแล้วแต่ดีไซน์เขาค่ะแบบนี้มันก็จะใช้ได้นานเนี่ยแล้วแต่คนชอบราคาสะดวกเนี่ยเพื่อแบบผู้สูงอายุใช่ไหมก็ใช้ได้เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยก็ได้ฝั่งนี้กันบ้างค่ะร่มก็มีหลากหลายยิ่งช่วงเนี้ยเราก็จะชอบแบบร่มพับเนาะมันสะดวกสบายใช่ไหมคะใช้เสร็จแล้วก็พับเก็บใส่กระเป๋าอย่างนี้นะคะร่มพับแล้วก็มีค่ะที่ซูนีทาวเวอร์ราวที่ชั้น1ใกล้กับซูนีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอยู่ข้างหน้าอันนี้ก็มีหลายราคานะบอกไว้เลยว่าอย่างที่บอกซื้อของในห้างไม่ใช่ว่าจะแพงเสมอไปมันราคาสมเหตุสมผลจริงๆนะคะอย่างนี้เนี่ย75 บาทเห็นไหมไลมิน75 บาทเองนี่ถ้าแบบว่าโดเรมอนหน่อยจะมีลิขสิทธิ์เขาหน่อยนิดนึงอย่างเงี้ยเนี่ย175 บาทเองนะคะถูกมากเลยเนี่ยอันนี้คนนิยมตัวนี้มันจะดูแบบโครงสร้างมันจะเป็นแบบดูดีหน่อยดูมั่นคงหน่อยเนี่ย135 บาทเองถูกมากเลยถูกมากจริงๆนะคะเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะคะเนี้ยสงสัย MC นิวซี่คงไม่พลาดแล้วล่ะ เพราะของเก่าพังไปแล้วนะคะเนี่ยก็มาตรงนี้แหละ135 บาทเนี่ยก็เนี่ยโดเรมอนน่ารักเลยเนาะสตาร์วอล์กโดเรมอนนะคะก็มาซื้อได้คิตตี้อะไรเงี้ยเขาก็มีเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะก็
เรียกได้ว่าก็เป็นการแบบว่ามารีวิวไอเทมหน้าฝนของเราเนาะในช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้าฝนต้นหนาวมีพายุเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะคะก็ห่วงใยโดยเฉพาะเรื่องโรคใช่ไหมคะวันก่อนฉันก็เข้าไปดูแอดมินก็โพสใช่ไหมเรื่องโรคเกี่ยวกับหน้าฝนน่ากลัวนะคะท่านผู้ชมจริงๆแล้วอย่าชะล่าใจนะเวลาที่แบบว่าเราไปเดินย่ำฝนมาอะไรอย่างเงี้ยน้ำสมัยนี้มันเหมือนสมัยก่อนนะมันต้องระมัดระวังเป็นโรคน้ำกัดเท้าอันนี้ต้องระวังนะคะถ้าว่าไปแบบตามไร่ตามนาเลปโตสไปโรซิสนะคะท่านผู้ชมอะไรก็เลปโตไม่ใช่เลปโตนะคะโรคฉี่หนูอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบว่าเราไม่มีรองเท้าเนี่ยรองเท้ากันน้ำอะไรแบบนี้ถ้าไปเดินน้ำตรงๆนะคะกลับถึงบ้านล้างเท้าเลยรีบล้างเท้าเลยฟอกสบู่ให้มันดีนะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นมาแล้วเนี่ยโรคมันลำบากนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเป็นโรคมาอันตรายมากเลยนะคะตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยห่วงใยกันนะคะชาวโซเชียลซูนีทาวเวอร์ทุกคนเอาล่ะก่อนที่วันนี้นะคะจะจบด้วย MC นุ้ยซี่จะไปซื้อต่างๆเหล่านี้นะคะเอาไว้ที่บ้านแล้วเนี่ยแล้วก็มีคำถามประจำคลิปของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะมาให้ชาวโซเชียลเราเนี่ยได้ร่วมสนุกกันเนาะวันนี้มีของมาแจกแอดมินแจกอะไรคะแอดมินแจกอะไรอะหรอบัตรเล่นสวนน้ำฟรีนะคะเดี๋ยวกี่รางวัลแล้วแต่แอดมินจะพิจารณาเนาะคำถามมีอยู่ว่าให้ตอบคำถามมาเม้นตอบคำถามเข้ามาในไลฟ์ของเรานะคะหรือว่าจะในแบบว่าเทปไลฟ์ของเราก็ได้นะว่าพายุที่มันเข้าในวันนี้เนี่ยวันที่4กันยายนนี้นะคะมีชื่อว่าพายุอะไรยากไปใช่ไหมคะมีช้อยค่ะกอไก่พายุคากิอร่อยมากเลยพายุอร่อยพายุนี่ครับมันมากเลยนะคะขอไข่พายุคาจิกินะคะคาจิกินะอันนี้ก็ใกล้ๆเหมือนคากิเหมือนกันนะคะคอควายสุดท้ายพายุโดเรมอนนะคะใครตอบถูกตอบเข้ามานะคะกอไก่ขอไข่คอควายตอบเข้ามาย้ำอีกทีกอไก่พายุคากิขอไข่พายุคาจิกิและคอควายพายุโดเรมอนโดเรมอนจะใช่หรือไม่นะตอบคำถามเข้ามาเดี๋ยวแอดมินใจดีก็จะมอบรางวัลให้บัตรเล่นสวนน้ำฟรีตลอดชีวิตมอบอันนี้ไปก่อนแล้วนะคะชาวโซเชียลเราโอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าจริงๆอยากได้ของใหม่แล้วนะคะตรงนี้เข้ามาซ้อมให้หน่อยละกันนะคะใครซ้อมได้บอกแอดมินมาด้วยนะคะไปก่อนแล้วของดีก็มีเยอะจะดีถามว่าอุ๊ยอันนี้ก็ดี